ในรอบหลายเดือนนะครับแอนฟิลมาเที่ยวทะเลครับแอนฟิลมาเล่นทรายครับเดือนนะหลายเดือนอยู่นะหลายเดือนนะนี่ว่าดูชอบไหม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 แฮปปี้ไหมฟันนี่ไหมครับเย้มาแล้วขึ้นใหญ่มาแล้วเด็กตื่นเต้นครับไม่ได้เล่นมานานแล้วกางเกงจะรู้เก่งหลุดตูนปูพดเฝ้าของ
ตามปู่พศฟิวไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่าปะ มาเล่นตัวนู้นนี่ค่ะ ตัวนี้ลูกอะไรมาวางไข่กันเหรอ ลูกอะไรลูกแอนฟิวตัวอะไรเต็มไปหมดเลย ยา พ่อตามลูกไป